ก่อนแต่ไรไปเอาต่างใดกันเฮาก็ไปต้วยกันตึงวันแสนมวนใจพอพบหูจากสาวชาวกรุงบ่เต่าใดอายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขาแค่เพียงบ่เหมือนเจอกำเปิ้นแล้วกันหูจากเพียงหน้าตาหูใจเปิ้น